สวัสดีกันทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับโกโก้ซาเกมเมอร์ทีวีนะครับตอนนี้ที่บ้านผมก็มีอะไรก็ไม่รู้นะครับเมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมเหมือนผู้ครับเหมือนผู้ครับไอ้กันไปด้วยนี่ไงครับเห็นแล้วครับผมเห็นแล้วครับเห็นแล้วถูกไหมไงแม็กมาถ่ายผู้เฮ้ยเข้าสนามนั่นครับเดี๋ยวเขาปรับก่อนน่าสวยอ่ะนั่นครับสวยอ่ะอาจจะมองไม่ชัดนะครับเดี๋ยวไปนั่นครับตอนนี้คุณแม็กเขาก็ยังไม่เข้าบ้านนะครับแล้วคุณแมนด้วยนะครับเขาจัดวันอะไรวะวันพ่อหรือเปล่าง านปีใหม่เปล่างานปีใหม่เลยยังไม่ถึงปีใหม่เลยนี่คือคุณแม็กเนี่ยหน้าคนดำเลยแล้วผมครับนี่เมื่อกี้มึงพูดอะไรเมื่อกี้มึงพูดว่าคุณอะไรคุณแม็กนี่ไงคุณพีมาแล้วไม่ใส่รองเท้ามาโอ้โหวิ่งมาโดยไม่ต้องใส่ก็แค่นี้คุณแมนก็เป็นสนามเขาก็ปิดไฟกันแล้วผมเล่นเกมอยู่ใช่ไหมครับคุณพีมและตอนไหนอะไรเล่นที่บ้านใครก็ไม่รู้บ้านพีมนี่โคตรสวยโคตรแจ่มหมดแล้วยังหมดแล้วลูกเมื่อกี้ก็หมดกระจายไปแถวนี้ปุ๊บโอ้ยตอนเด็กๆโคตรตกใจโคตรน่ากลัวแต่ตอนโตนี่เล่นเป็นของเล่นเลยคุณน็อตมาแล้วครับนี่ครับโอ้โหโคตรมืดเลยคนน็อตมาอย่างเฟี้ยวกองถ่ายเห็นหัวกูไหมเนี่ยเด้ยิ้มก็เด้ไม่มีเงาจริงตัวจริงเดียวกันหมดแล้วไปโอเคงั้นคลิปนี้ก็ขอเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์หน่อยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้แล้วก็กดถีบไปกดเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เฮ้ยเดี๋ยวผมขอแป๊บหนึ่งครับโอเคตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับบ๊ายบาย